จากตินผู้ตินเขาเนาะจ้าพี่น้องอู้ไหลแห้งอยู่ดีเนาะฝนตกวัดมือวัดคำจ้าพี่น้องจ้าฝนตกทั้งคืนทั้งวันก็จะอยู่ประมาณนี้ล่นนะจ้าล่นควักแล้วจ้าเป็นของทุกปีเนาะจ้าเนาะของทุกปีก็จะประมาณนี้นะคะน้ำล้นคลองน้ำล้นคลองล้นตลิ่งแปะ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 แล้วล่ะจ้าไหลลงมาจากข้างบนนะจ้าไหลลงมาจากตีนผู้ตีนเขาคนละล้นตลิ่งแล้วล่ะจ้าอันนี้คือรถหลายแล้วเนาะจ้าเนาะน้ำลดมากแล้วอุ้ยจะมาขัดมาแหละน้ำล้นแล้วจ้าล้นขึ้นมาถนนแล้วเด้จ้ารถมาถนนแล้วนะน้ำต้นจึกต้นจึกต้นจึกเนาะจ้าเนาะไหลมาจากตีนผู้ตีนเขาเนาะจ้าพี่น้องโอ้รถ18 ล้อคนดินคนทรายเนาะจ้าคนดินคนทรายอู้ยน้ำมากๆพี่น้องจ้ามันหล่นนะจ้ามันหล่นคว่ำนะจ้าพี่น้องฝนตกไม่หยุดเนาะฝนตกไม่หยุดเลยหล่นคว่ำหล่นด้วยว่าอันพุดอันนี้นะจ้าทุกไม่ทำนะจ้าล้นคลองจนล้นตรงที่กั้นแล้วนะอีกน้อยนึงก็สิท่วมนะจ้าเนาะท่วมตรงที่กั้นตรงที่กั้นตรงที่ระบายน้ำมากๆเลยจ้าเมื่อคืนนี่ก็ท่วมคักอันนี้คือรถหลายแล้วเด้จ้าอันนี้คือว่าน้ำรถพักแล้วรถกระสิอยู่ประมาณนี้แหละจ้าอันนี้ขนาดน้ำรถได้นี่จ้าพี่น้องไหลลงไปข้างล่างคนละจ้าไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆแล้วไปนู่นสุดลูกหูลูกตานี่แหละจ้าวนมาอีกแล้วล่ะจ้ารถวัดมือวัดทางมาโหลดทั้งวันถึงทั้งคืนเลยติดต่อกันยาวเนี่ยจ้าที่ท่วมถนนแล้วจ้าเมื่อเช้านี่ท่วมถนนแล้วจ้าต้นจึกแล้วจ้าน้ำท่วมนะคะน้ำท่วมภัยธรรมชาติมาแล้วภัยธรรมชาติมาแล้ว แล้วจ้าได้นิดน้อยนึงก็สิท่วมแล้วจ้า
เรียกก็ได้จ้าฝนมาแล้ว